เจ้าสำลีแมวขาวมณีตาเพชรผู้เงียบขรึมแห่งวัดป่าจู่ๆก็กระโดดตัวลอยขวางประตูวิหารไม้เก่าแก่พร้อมส่งเสียงขู่คำรามก้องจนคนทั้งวัดต้องหยุดหายใจเป้าหมายของมันคือชายแปลกหน้าท่าทางพิรุษที่หิ้วกระเป๋าใบใหญ่พยายามจะแทรกตัวเข้าไปด้านในแต่เจ้าสำลีกลับแยกเขี้ยวตาเรืองแสงวาบราวกับเห็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่สิงสู่อยู่ในกระเป๋าใบนั้นสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่อชายคนดังกล่าวพยายามจะเตะมันให้ผลทางทว่าเจ้าสำลีกลับยิ่งทวีความเกรี้ยวกราดจนหลวงตาต้องรีบเข้ามาระงับเหตุทันทีที่กระเป๋าถูกเปิดออกความจริงที่ซ่อนมากว่า10 ปีก็ปรากฏเพราะข้างในคือเครื่องรางโบราณล้ำค่าของวัดที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยชายคนนั้นตัวสั่นเทาขณะที่เจ้าสำลีหันมาสบตาหลวงตาแล้วเดินนำทางไปที่ใต้ฐานพระประธานอย่างรู้ความมันใช้เท่าหน้าข่วนพื้นไม้อย่างแรงจนตำรวจต้องตัดสินใจรื้อดูและสิ่งที่พบคือหลักฐานการโจรกรรมล็อตใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ดินมานานนับทศวรรษเสียงร่ำลือถึงสัมผัสพิเศษของแมวตาเพชรตัวนี้จึงขย่อนกระจายไปทั่วเพราะมันไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่คือผู้พิทักษ์ที่ทวงคืนความยุติธรรมและของขลังอาถรรพ์กลับคืนสู่พระศาสนาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจที่สุดทิ้งไว้เพียงคำถามชวนขนลุกว่าแมวตัวนี้มองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นได้อย่างไรกันแน่